The Gulf has a shape resembling the first letter in the Thai alphabet, which is GOR. The official name is the Gulf of Thailand, a rich source of food for aquatic animals living both in and on the sediment, transporting deposits and nutrients from the river. The upper part of the Gulf of Thailand is composed of mudflats, beginning from the suburbs of Bangkok and extending to Ban Lam district of Phetchaburi province. The part extending into the sea is the last of the mud. The beach extending southwards marks the beginning of the sandy landscape where we see some fishing boats parked away from the strong winds, seeking refuge around the mouth of the Phetchaburi River. This is the small river which has its source in the Tenasserim Hills and flows into the Gulf of Thailand. Mangroves are used as nurseries during the early stages of numerous marine species. By hiding among the mangrove roots, youngsters are more likely to avoid predation from larger animals. Interlinking with the seas, which host larger concentrations of marine species, mangroves serve as a critical source to replenish some of the ocean's fish stock. GAI Gulf, the last mud and the first sand. People from other places like ourselves are not the only ones to want to participate in the ways of life of the people of the sea. There are also some Phetchaburi people who are not so familiar with the ways of the sea people. So our Spirit of Asia team has invited fans of our show who are children of Phetchaburi families to join us on our trip. We meet at the Bang Khun Sai Pier in Ban Lam district of Phetchaburi province. Pry and On are students of our guide, Som Gao. เป็นคนเพชรบุรีตั้งแต่กำเนิดเลยแต่ว่าช่วงมัธยมกับมหาลัยเนี่ยก็ไปเรียนแบบต่างจังหวัดคือความคิดถึงบ้านมันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าของกินมันจะหาที่ไหนก็ไม่เหมือนอันแรกเลยคือของกินหาที่ไหนก็ไม่เหมือนยังไงก็คือมันก็ต้องกลับบ้านนะคะแบบความคิดถึงบ้านก็จะยิ่งมากขึ้นวิถีชีวิตที่ผมอยู่ตอนเกิดแล้วก็คือแต่ละอำเภออะไรเงี้ยผมอยู่อำเภอท่ายางนะครับแล้วก็วิถีชีวิตของอำเภอท่ายางก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเกษตรกรพวกพืชไร่สวนอะไรเงี้ยมากกว่าไม่มีพวกทะเลแต่ว่าถ้าเป็นอำเภอบ้านแหลมเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องประมงนะครับก็คือไม่เคยเห็นแบบนี้เลยแล้วก็ได้มาเห็นแบบจริงๆเนี่ยคือวันนี้ก็รู้สึกแบบแปลกตาแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าการที่เราคือผมชอบกินหอยแครงอยู่แล้วด้วยแล้วก็การที่เราจะกินหอยแครงเนี่ยมันจะเก็บยากอะไรขนาดนี้ Mangrove forests are a natural solution to protect coasts. During storms, mangroves act as buffers by obstructing the flow of water with their roots, husks, and leaves. These small-scale saltwater-tolerant trees have been reduced in number to a degree, but they are valued by locals who continue to benefit from mangrove conservation. The boat takes us to where mangroves dominate the landscape on both sides. A boardwalk is being constructed alongside the mangrove roots so that visitors can use the pedestrian pathway to appreciate a nature walk without invading or doing harm to nature. At the moment, the tide is getting low, but not yet drying up. This is the time when birds come out to look for food, which is hidden in the mud. The birds seem to have gotten used to the fishing boats since they haven't flown away
at the sights and sounds of human activity. They just continue foraging on their way. The boat travels along the furrow, then lands on the mud. The motor fan cuts through the mud as the boat heads towards a group of locals that we see quite a distance ahead. Nature has taught these locals how to catch shellfish by moving a piece of wooden board along the mud flats that cover an area of around 3,000 rai. Permission has been granted to conduct activities of traditional foraging for shellfish. คือลูกโป่ง ลูกโป่ง ลูกโป่งค่ะ แล้วก็มันจะใส่กันบาด พี่เขาบอกว่าถ้ามันโดนบาดก็คือ อันนี้มันจะหลุดออกไปเอง มันก็จะป้องกันการหอยบาดอะไรเงี้ยได้ระดับหนึ่งค่ะ หอยอะไรนี่จับยากสุดนะ เพราะเหมือนมันก็ไม่ต้องโดนตรงที่ผิวหนังเลย ก็จะโดนลูกโป่ง เนี่ยไปโดนได้มาตัวเดียว ไม่ใช่เล็บเจลเล็บยาง GAI, or Gongwan Gong Chalern, is an experienced shellfish collector. He introduces us to the methods of controlling the wooden board. There is a device to protect the chest of the shellfish collector. The device also helps to reduce discomfort from having to sit with the knees up on an angle. There is a wooden box for storing equipment and personal items. Placing the board on the opening of the box may serve as a VIP seat for the photographer who may not want their camera to become overly involved in the activities. ซื้อไปกินเขาจะนิยมกินหอยกลางแปลง ใช่ปะ ใช่ ใช่ใช่น่าจะตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยเป็นไซส์ในหอยนางแต่เขาจะมีตัวใหญ่นะ เขาจะเริ่มเก็บกันกี่โมงครับ แล้วแต่ระดับน้ำครับอย่างนี้เขาออกตอนเช้าเดี๋ยวน้ำขึ้นเนี่ยอยู่ที่น้ำเนี่ยพี่ถ้าน้ำหลุดเหลือปุ๊บเราลงได้เนี่ยลงอย่างเราเนี่ยลงได้ก็ทำงานเลย ต้องรอน้ำแห้ง ครับ แต่ถ้าน้ำเยอะอยู่ในน้ำก็ไม่ได้ เราก็ต้องนั่งรอบนเรือ อย่างวันนี้เก็บได้ถึงกี่โมงครับน้ำถึงขึ้น เที่ยง5 โมงเที่ยง ได้เยอะไหมครับ ประมาณ 300 400ประมาณ กิโลก็ไม่กิโลหรอกพี่ประมาณ 4-5 โลเพราะหอยมันแพง 4-5 โลคือเราคาบแบบไปนะมันมีหอยนางก็โล100 กว่าบาทแล้วมันมีไซส์รองก็เป็น10แล้วก็ลงไปไซส์เล็กอีกแต่รวมเป็นตัวเงินก็ประมาณนั้นแล้วพี่300-400 ราคาเท่ากันไหมครับหอยต่าง ไม่เท่ากันครับต้องใช้ตะแกรงตีเพื่อแยกไซส์ During the rainy season, blood clams are especially meaty and delicious. The meat contains red hemoglobin liquid. According to traders, the demand for blood clams requires a select supply, which averages to about 5 tons per day. The clams are selected according to size and organized into 2 groupings, 80 clams per kilogram and 100 clams per kilogram. The pricing depends on market mechanisms. หอยบ้านเราเนี่ยทำไมหอยบ้านแหลมมันถึงอร่อยนะเพราะว่าที่ เป็นธรรมชาติมากกว่าพี่หอยมันจะไปหากินได้ไกล หอย มันสามารถไปได้ทั่ว ไปได้ทั่ว แต่ถ้าในข้อคือพื้นที่ก็จะจำกัดเราก็เหมือนกับว่ามันอยู่แน่นมัน ถ้าหอยในธรรมชาติจะอร่อยกว่า ใช่ครับ แล้วถ้าเทียบกับพวกหอยที่เขาอยู่ในระบบนิเวศที่เป็นทรายอ่ะกับหอยเลนแบบเราอ่ะ โอ้ทางนี้จะอร่อยฟ้าเพราะทางนู้นนี่หอยจะผอมแล้วก็อย่างแรกเลยถ้าเราล้างไม่เลี่ยมเราแช่ไม่หมดมันจะเป็นสายเราจะกินไม่สนิทพอเราโดนสายปุ๊บเราก็จะไม่อยากกินใช่ไหมพอเคี้ยวปุ๊บ แล้ว เราก็ รสชาติมันเป็นไงความหวานความมันความอร่อยเนื้อเหนียวเนื้อแน่นอะไรเงี้ยต่างกันไหม ก็ต้องลองดูแต่ผมว่าทางนี้มันจะอร่อยกว่าเพราะส่วนใหญ่เขาจะสั่งเลยว่าเอาหอยทางนี้ เอาหอย คนซื้อแม่ค้าแถวตลาดนะเขาจะย้ำเลยว่าหอยทางนี้ เอาหอยโคลน ไปใช่ ทะเลโคลน We travel the road alongside the seashore and enter Bang Tabun. From the view on the bridge across the Bang Tabun river mouth, we see a small hut in the sea. In this day and age, do fisher folks still live this way? This is a kratang, used for resting and for watching shellfish. It's a place to relax. Our boat is approaching the clam farm. Chalerm Giat Grijit is head of the Bang Tabun collective of clam keepers, and he's accompanying us in our boat. Pry and On have just had a change of clothes after spending the morning in the mud.
This afternoon, they will be harvesting clams. ที่ชุมชนเราเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำประมงนะครับ 80% นะครับซึ่งก็ในจำนวน 80% นี่เราแบ่งเป็น 4 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็พ่อเลี้ยงหอยแครงกลุ่มที่ 2พ่อเลี้ยงหอยแมงภู่กลุ่มที่ 3พ่อเลี้ยงในบ่อดินกุ้งปูปลากลุ่มที่ 4 คือประมงพื้นบ้านครับ The area covering over 10,000 rai accommodates up to 236 clam farms, located less than 3 kilometers from the shore. Feeding them with food or giving them restorative medications will not speed up the clams' growth. Although this is a farm, the clams must be kept in tune with their natural requirements. Clams feed on plankton, which is a natural food. หอยเนี่ยเป็นสัตว์น้ำชนิดเดียวนะครับที่ไม่ต้องให้อาหารนะครับเราก็ไปซื้อลูกพันธุ์มาหวานในแปลงนะครับก็รอให้หอยโตนะครับเองโดยธรรมชาติหอยโตได้ยังไงหอยนี่ก็กินพวกแพลงก์ต้นสัตว์น้ำไวอ่อนต่างๆนะครับที่อยู่ที่หน้าดินนะครับซึ่งก็ผนวกกับว่าถ้าความอุดมสมบูรณ์คุณภาพน้ำดีก็ย่อมส่งผลให้ระบบนิเวศภายในน้ำดีนะครับหอยก็มีการเจริญเติบโตที่ดีมีกุ้งหอยปูปลาก็สามารถขยายพันธุ์เจริญวัยได้ดีซึ่งเราก็มีป่าชายเลนอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นแหล่งบำบัดสัตว์น้ำไวอ่อนครับน้ำมากเราก็เห็นว่าน้ำนี่เข้ามาในป่าชายเลนใช่ไหมครับเวลาน้ำเข้าป่าชายเลนเนี่ยกุ้งหอยปูปลากุ้งอ่อนกุ้งสัตว์น้ำไวอ่อนก็เข้าไปอาศัยรากกงกลางรากแสมนะครับที่อยู่ที่ป่าชายเลนนะครับในการหาอาหารในการหลบซ่อนอำพรางตัวจากปัจจัยต่างๆที่จะมาส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำไวอ่อนนะครับมันเป็นที่หลบหลีกภัยได้ครับถัดมาจากป่าชายเลนเราก็เป็นแปลงหอยนะครับซึ่งแปลงหอยเราก็อยู่ห่างจากป่าชายเลนประมาณ40 เมตรนะครับซึ่งก็หอยแครงที่จะเลี้ยงจากป่าชายเลนออกไปประมาณ3 กิโลเมตรนะครับหอยแครงจะอยู่ในที่น้ำทะเลท่วมถึงและแห้งแต่จากหอยแมงภู่จะอยู่ด้านนอกซึ่งน้ำทะเลลดลงแต่ไม่แห้ง These farms have owners, so the locals can't just come here to freely collect shellfish, unlike the case for the mud flats that we visited in the morning. That's why the kratangs have been built, so that people can keep a watchful eye on the farm. For now, Prai and On, who are fans of our show, will get to learn how to rake and collect shellfish. มันหาง่ายกว่าตอนเช้าเยอะเลยแบบหอยนี่มีเพียบเลยดูดิเอามือคว้านี่เจอหมดอ่ะแล้วเราเหยียบโดนหอยไว้เนี่ยโดนหมดเลยครับมีทุกหอยเลยหอยกระปุกก็หอยแครงเอาเฉพาะหอยแครงนะพี่เจอหมดจับดูรู้ว่าเป็นหอยอะไรรู้ครับหอยแครงไม่ใช่หอยแครงมันจะสากใช่หอยแครงจะสาก Harvesting requires digging below the surface of the tidal sand flats or mud flats. The boat taking us out for clam harvesting goes to sea early in the morning. Harvesting takes 1 to 2 hours. When the boat returns to the shore, it will carry nearly a ton of shellfish. So it's easy to predict that the sand being stepped on is full of clams. Once the rake is pulled up onto the boat, there is a selection process in which the clams are categorized according to species and size. เรื่องหอยแครงเนี่ยถ้าหอยแครงเดิมเนี่ยที่เราเลี้ยงได้เนี่ยหอยต้องมีขนาดใหญ่80ตัวโลถึง100ตัวโลถึงจะขายตลาดได้นั่นหมายถึงระยะเวลาการเลี้ยงเราเลี้ยงได้นานถูกไหมครับ1 ปีกับ6 เดือนเท่ากับ18 เดือนนะครับจึงจะเก็บผลผลิตขายได้แต่มาณปัจจุบันเนี่ยเราต้องล่นระยะเวลาการเลี้ยงหอยลงเหลือแค่ประมาณ10 เดือนถึง1 ปีเราก็ได้หอยปริมาณตัวที่เล็กลงนะครับเพราะว่าไงฮะเวลาฝนตกมันก็มีปัจจัยเรื่องของคุณภาพน้ำมาเราจะต้องรีบเก็บหอยเนี่ยให้ก่อนฝนตกมาลงมาเพราะว่าฝนตกมามันพัดพาเอาสิ่งปฏิกูลมาด้วยนะครับซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงกับหอยนะครับ1 เดือนผมจะเก็บ
ขยะ1ครั้งนะครับซึ่งในแปลงเนี่ยก็ได้ประมาณ 20-30 กิโลถ้าขยะเนี่ยหลุดรอดออกมาทะเลในปริมาณที่มากเท่าไหร่นั่นหมายถึงทรัพยากรเราจะต้องน้อยลงถูกไหมครับเพราะขยะก็เป็นตัวที่ทำให้ระบบนิเวศเราเปลี่ยนนะครับ The project started operating in 2008 and was designed to help solve the problem for fisherfolk who couldn't take their boats out to sea due to rising petrol prices. Wasana Tewa Hasadin Na Ayutthaya donated a plot of land covering 82 rai, 2 nan, 50 square wa, so that locals could use the farmland sustainably and in harmony with the environment. The distinctive quality of the zero waste farm is that no waste is released into the environment. Waste is turned into materials with beneficial properties. The marine ecosystem is modeled onto the land, incorporating all the levels of salinity, which is the saltiness dissolved in a body of water. The ecosystem model is suited to the variety of aquatic animals raised in the waters, with salinity as an important factor in determining many aspects of the biological processes within the waters. ปกติน้ำทะเลเนี่ยเราก็จะเอาเข้ามาจากทะเลก็จะผ่านมาบริเวณตรงพระพาทรงงานตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับบ่อที่ว่าตกตะกอนนะครับก็จะมีพวกสาหร่ายมีปลาข้อให้พันตัวใหญ่ๆอยู่นะครับหลังจากนั้นน้ำก็จะผ่านเข้ามาในระบบเลี้ยงต่างๆในโซนต่างๆอาจจะเลี้ยงปลาน้ำเค็มอย่างเช่นปลากระพงขาวปลานวลจันทร์ทะเลปลาช่อนทะเลแล้วก็มีโซนที่เลี้ยงสายทะเลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการบำบัดในระบบอยู่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดึงน้ำของเค็ม30เนี่ยเข้ามาที่บ่อเลี้ยงอาร์ทิเมียหรือไรน้ำเค็มหรือไรทะเลนะครับซึ่งบ่อเลี้ยงไรทะเลเนี่ยจะต้องการความเค็มประมาณ3เท่าของน้ำทะเลไรทะเลเนี่ยเขาก็จะกองกินพวกอินทรีย์สารนะครับอะไรที่เล็กกว่าปากเขาประมาณ20 ไมครอนเนี่ยก็จะกองกินทั้งหมดเลยทำให้น้ำบ่ออาร์ทิเมียเนี่ยบ่อไรทะเลเนี่ยมีความสะอาดขึ้นแล้วความเค็มก็สูงขึ้นหลังจากนั้นเราก็จะดึงน้ำที่ความเค็มสูงเนี่ยไปเข้าที่นาเกลือก็จะไปตามนาต่างๆก็จะแผ่ให้ความเค็มมันสูงขึ้นเพราะนั้นความเค็มที่ตกผลึกเกลือก็ประมาณอยู่ประมาณ300 กว่านะครับก็จะเกิดเป็นเกลือแกงดอกเกลือดีเกลืออะไรพวกนี้นะครับจนสุดท้ายแล้วก็จะเป็นขี้แดดนาเกลือซึ่งตรงนี้ก็จะมีพวกแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเอาไปเป็นปุ๋ยใส่โคนต้นไม้ด้วยได้อย่างเช่นพวกไม้ผลพวกมะพร้าวส้มโอพวกนี้ก็จะมีรสชาติหวานนะครับมีรสชาติอร่อยขึ้น For the people of the sea whose lives are constantly changing with the different responses in the waters, monsoon variability influences the productivity processes in the ocean and by extension, the potential for fish catches. Exhausted as they may be, the resources from the sea have supported these families for many generations. การเหนื่อยพี่ต้องมีความสุขกับการทำด้วยนะถ้าเหนื่อยแล้วไม่มีความสุขมันก็จะท้ออย่างนั้นตอนนี้รถไปสะพานปลาตี 1นี่เราก็ยังไม่ได้พักกว่าจะได้พักคือ2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มช่วงหน้าหนาวมันจะได้น้อยลงนิดนึงอันนั้นคือเราก็จะทำงานเรื่อยๆแล้วตามสบายๆเพราะว่าของทะเลมันจะน้อยลงแต่ทีนี้ว่าหลุดจากนั้นไปหลุดจากช่วงหน้าลมไปเป็นหน้าร้อนเนี่ยของมันจะเยอะทุกวันนะคะ Seafood needs to be fresh, which means that traders need to compete with time in distributing seafood for sale. There are also ways to preserve seafood. Open-air drying using sun and wind has been practiced since ancient times, and Patnaon Gingal has been using these drying techniques to preserve bay squid and trevally fish, which are then distributed for sale. วันนี้คือปลาอะไร มันเหมือนปลาทูเลยนะมันคือแบบ ใช่สี ปลาทูมันต้องเหมือนปลาทูเลยอ่ะ แต่ถ้าเห็นเว็บแรกนี่
น่าจะเป็นปลาทูนะใช่ปลาทู ใช่ ปลาทู อันนี้ปลาทูค่ะ อันนี้ปลาสีกุลครับ ปลาจะใหญ่กว่า แล้วก็ตรงนี้ดำกว่าปะ ใช่ใช่มันจะ หลัง มันจะมองถ้าแบบเทียบกันละคือถ้าครั้งแรกนี้ไม่รู้นะว่า แบบเป็นปลาคนละชนิดกัน แล้วก็เนื้อปลาทูจะนิ่มกว่า ใช่ใช่ประทับใจช่วงหนึ่งคือ ตอนช่วงที่ถีบไอ้กระดานไอ้จับหอยครับ ก็คือประทับใจตอนมันจะจม ที่แรกกับผมศึกษาแล้วนะก็คือดูใน YouTube ว่าแบบทางกันบ้านมันยังดีทางกันบ้านยังดีดูใน YouTube ว่าแบบเราจะแบบต้องเอาหน้าอกอะพาดลงไปแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะดันได้ทั้งหน้าทั้งมือแล้วก็เท้า แต่ว่าพอมาทำจริงมันคนละอย่างกันมันมี2อย่างก็คือวันนี้ที่ทำเนี่ยมันจะเป็นกระดานยาวๆเลยนะครับแล้วก็แบบชอบจังหวะที่แบบเวลามันออกตัวไปแล้วอะมันออกตัวไปแล้วทีแรกตอนออกตัวเนี่ยมันจะยากนิดนึงแต่ว่าพอเราเริ่มออกตัวไปแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเหมือนกับไปได้แบบยาวๆเลยคือผมชอบตรงนั้นแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเหนื่อยครับมันเหนื่อยแต่ว่ามันสนุกมันสนุกแล้วก็เห็นหลายๆอย่างที่แบบเราไม่เคยเห็นทั้งแบบอากาศวันนี้ก็เป็นใจด้วยแล้วก็วิวท้องฟ้าอะไรเงี้ยครับโอ้รู้สึกแปลกใหม่ทั้งวันเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ทั้งวันจริงๆแล้วคือไม่เคยไปไม่เคยคือแค่คิดว่าหอยจะเลี้ยงในโคลนเนี่ยก็ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำแล้วมันอยู่ในจังหวัดของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อร่อยมากกว่าการเลี้ยงแบบอื่นเนี่ยเราก็ยิ่งรู้สึกแบบมันแปลกแล้วทำไมอยู่แค่ใกล้ตัวแค่เนี้ยทำไมเราไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะอาหารที่กินวันนี้ชอบอะไรมากที่สุดชอบทุกอย่าง ก็มันอร่อยทุกอย่าง The following day, we meet with Manu Aranpan, who is a sea ranger of Lampak Bia. He's taking us out to sea in search of bruda whales in the Gulf of Thailand. A family of brown-headed gulls tail our boat, hovering above the water's surface, getting their elongated sharp beaks ready for snatching prey from the water. Our boat takes us out over 30 kilometers into the sea until we find a mother whale and her calf right before our eyes. บางทีใกล้ถึงขนาดมือเอื้อมได้แตะหัวได้เลยอ่ะแตะได้แต่เราห้ามจับนะบางทีมือเราอาจจะเป็นเชื้อโรคหรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นเชื้อโรคมันจะติดกันได้อย่างที่นี่ไอ้ตรงนี้เป็นข้อกฎกติกาของเราว่าห้ามเจอแล้วห้ามโดดลงน้ำไปเล่นด้วยหรือว่าห้ามไปจับไปเกาะอะไรทั้งสิ้นไม่ใช่ว่ามันไม่มีฟันแล้วมันจะไม่ทำร้ายเราไม่ครับมันไม่ทำร้ายมีเขาจะเล่นเหลือเล่นจะเล่นแรงหน่อยบางทีเล่นแรงหน่อย Manu tells us that the mother whale has been named Sakan. Her body has a length of 15 meters and she weighs 25 tons. The whale population comes to stay at the beginning segment of the Gulf for 3 to 4 months before migrating to deeper waters. แต่ละตัวนี่มีชื่อด้วยเหรอมีชื่อทุกตัวครับมีชื่อทุกตัวเลยครับใครตั้งให้ครับตั้งโดยประเทศด้วยแล้วก็ตั้งโดยกรมทรัพย์ที่ไอ้ศูนย์ที่มหาชัยนี่อะไรพี่จำมันได้ป่ะไอ้ตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จำได้เป็นบางตัวมันบางทุกตัวจะมีตำหนิหมดทุกตัวแล้วตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยชื่ออะไรครับชื่อแม่สาครแล้วลูกมันอ่ะลูกก็ชื่อสาธิตนะสาธิตตัวผู้ด้วยลักษณะบางตัวเขาจะเสร็จดูที่เสร็จที่ปากที่หางที่ลำตัวเขาอะมันจะมีตำหนิทุกตัวแล้วตัวที่เจอใหญ่ที่สุดนี่ขนาดไหนตัวนี้ตัวใหญ่ประมาณ15 เมตรนะแม่สาครเนี่ยที่จำง่ายก็คือแม่สีสุกจำง่ายแล้วก็เจ้าบางแสนจำง่ายเจ้าเมษาเนี่ยจำง่ายเหมือนหมายความว่าเจอตัวนี่รู้เลยเจอตัวรู้เลยเพราะว่าแม่สีสุกเนี่ยจะไม่มีเศษบนเป็นเหมือนคล้ายๆประวัติลังค่อมแล้วเจ้าเมษาเนี่ยเศษบนจะหายไปท่อนหนึ่งแล้วเจ้าบางแสนเนี่ยกระโดงห่างจะงอRecent industrialization has caused considerable stress on the marine environments. Discharged wastewater present in the Gulf has turned some parts of the water into a brown, almost black color.
It's images like these that will hopefully invite cooperation from the public to help in the effort to resolve this issue of marine habitat degradation, so that the duty of protecting and preserving the Gulf of GAI becomes a collective one.